นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหช่วงนี้ทุ่งนาข้าวออกรวงเต็มไปหมดแล้วล่ะครับนี่โอ้โหรอบนี้ขี้โคลนขึ้นมาถึงกระท่อมเลยล่ะครับนี่โอ้โหท่อนไม้เศษไม้ไผ่เต็มไปหมดนี่ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่องเดอะยุทธสตอรี่นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมสวนผักของผมที่โดนน้ำหลากอีกแล้วมาให้เพื่อนๆได้ชมนี่นะครับวันนี้ก็ลงมาดูกับน้านะครับนี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหช่วงนี้ทุ่งนาข้าวออกรวงเต็มไปหมดแล้วล่ะครับนี่จากคราวที่แล้วผมมาก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะที่ผมมาถ่ายรอบก่อนมารอบนี้โอ้โหข้าวออกรวงเต็มไม่นานก็คงจะได้เกี่ยวกันแล้วล่ะครับนู่นนะครับทางด้านต้นน้ำภูเขาดอยดำนู้นโอ้โหหมอกยังปกคลุมเต็มแล้วก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่เลยครับไม่มีทีท่าว่าฟ้าจะสางเลยล่ะครับฝนน่าจะมาอีกแล้วครับผมว่านะเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมสวนด้านโน้นกันนะครับรอบนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับนี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหรอบนี้ขี้โคลนขึ้นมาถึงกระท่อมเลยล่ะครับนี่โอ้โหดูน้ำยังขังอยู่เลยครับเดี๋ยวจะยืดแหวนเจ้าผ้าใส่เจ้าผ้าหน่อยโอ้โหนี่ใช่สิ่งดีดีเลยออฟฟิศผมปกติจะมานั่งเล่นตรงนี้นะครับมาตัดต่อวิดีโอแล้วก็ชมวิวไปด้วยตรงนี้โอ้โหรอบนี้หนักเลยครับขี้โคลนเกาะเต็มเลยโอ้หนูนะครับน้ำหลากเศษไม้เศษท่อนไม้ไผ่โอ้โหเต็มไปหมดนู่นขี้โคลนขี้มูกเต็มเลยครับทางต้นน้ำด้านนู้นก็มีเมฆปกคลุมมีหมอกเต็มอยู่ครับน่าจะยังรอฝนตกอยู่ยังไม่น่าจะหยุดตกง่ายๆครับดูละปีนี้น้ำเยอะมากเยอะจัดจริงๆครับครับเดี๋ยวไปชมสวนด้านนู้นนะครับด้านไหนนู้นว่าจะเป็นยังไงนะครับลงตรงนี้แหละนี่นะครับทางนี้โอ้โหมาได้ไหมเสียป่ะนี่นะครับโอ้โหรอบนี้หนักกว่าเดิมครับโอ้โหท่อนไม้เศษไม้ไผ่เต็มไปหมดนี่ครับโคลนตรงนี้ก็มาถมนาตรงนี้หมดเลยครับนี่เยอะกว่าเก่านะครับโคลนโอ้โหโอ้โหนี่ครับโอ้โหน้ำหลากเยอะกว่าเดิมหลายเท่าเลยขี้โคลนถมขึ้นสูงกว่าเดิมครับโอ้โหงั้นซะแล้วล่ะเห็นนี่เลยแปะเดี๋ยวไปดูแม่น้ำกันนะครับน้าอยากดูแม่น้ำนี่นะครับทางด้านนี้แม่น้ำก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับนี่น้ำก็ยังแรงอยู่ครับโอ้โหใช่เหือบขั้นชูดีเลยนี่ครับน้ำแรงจัด
นี่ครับกัดเซาะตะลิงโอ้โหนาของชาวบ้านฝั่งนู้นก็พังไปหลายแถบครับนี่ครับนี่ตรงสวนของผมก็โดนน้ำหลากกัดเซาะตะลิงตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในสวนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเข้าทางนี้นะนี่เข้าเลยนื่นไปนี่นะครับโอ้โหขี้โคลนเต็มเลยครับโอ้โหทรายขึ้นมาถมเต็มเลยนี่นี่ครับผักบุ้งโดนกลบเกือบมิดเลยครับคราวที่แล้วยังมาเก็บกินได้อยู่รอบนี้โดนกลบมิดเลยครับนี่โอ้โหนี่ครับมิดเลยรอบนี้ทุกที่โอ้โหต้นลาเบอร์รี่ป่าก็ตายหมดแล้วครับคราวที่แล้วยังมีอยู่ 2-3 ต้นรอบนี้ตายหมดเลยครับนี่โอ้โหนี่ครับโอ้โหทรายถมมาถึงคอต้นกล้วยแล้วครับนี่โอ้โหต้นถั่วก็หมดแล้วครับต้นถั่วนี่คือไม่ได้กินแล้วนี่โอ้โหดูครับดูน้ำขังนานไม่นานนะครับเอาไม้ไผ่มาทำค้างไม้ไผ่ติดเลยกันนะครับนี่โอ้โหนี่ต้นถั่วพังหมดแล้วครับไม่ได้กินละนี่ครับโอ้โหน้ำขังนานถ้าจนไผ่ที่ผมเอามาทำค้างถั่วก็ติดเลยนะครับนี่ได้ต้นไผ่กลับมาแล้วครับนี่โอ้โหนี่ครับหน่อออกแล้วต้นไผ่น้ำขังนานเกินนะครับโอ้โหไผ่ไม่ตายเลยไผ่รอดโอ้โหดูแปลงนี้แปลงผักหมดเลยตรงนี้มิดหมดเลยครับต้นอะโวคาโดตายไปแล้วเหลือแต่ต้นมะม่วงต้นหนึ่งแล้วก็มีต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งที่รอดนอกนั้นน่าจะตายหมดแล้วครับต้นกะเพราโหระพาข่าตะไคร้ที่ผมเอามาปลูกรวมกันคราวก่อนก็โดนถมทั้งมิดเลยครับต้นมะละกอตายแล้วครับต้นถั่วนี่ไม่เหลือนะครับโดนน้ำถมมิดแล้วโดนไส้ถมมิดทุกที่เลยนะครับนี่ทางนี้ที่ผมมาชะลอมันดักปลาก็จมมิดไปแล้วโอ้โหรอบนี้คือเป็นบ่อไปเลยนะครับตรงนี้ตอนแรกก็เป็นแค่คลองไส้ไก่เล็กๆนะครับตอนนี้กลายเป็นคลองกลายเป็นบึงกลายเป็นบ่อเลยครับตรงนี้นี่ครับเพราะว่าจะมาหย่อนเบ็ดแถวนี้มาปักเบ็ดแถวนี้แหละครับนี่โอ้โหนี่นะครับโอ้โหน้ำกัดเซาะตะลิงมาถึงท้ายสวนตรงนี้ตอนแรกตรงนี้เป็นรั้วนะครับรั้วหายหมดละฝั่งนู้นก็นาของชาวบ้านนะครับก็หายไปเป็นแถบเลยละครับนี่นะครับฝั่งนู้นของที่ของชาวบ้านตะลิงโดนกัดเซาะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับนาข้าวตรงริมนี้โดน
น้ำหลากไปประมาณครึ่งล็อกเลยล่ะครับนี่นะครับฝนหยุดมา2วันแล้วแต่น้ำก็ยังแรงอยู่นะครับโอ้โหนี่นะครับตรงนี้ที่ผมจะมาปักเบ็ดจะมาย่อนเบ็ดก็ยังไม่ได้มานะครับตรงนี้น่าจะมีปลานะครับปลาจะหนีน้ำแรงมาอยู่ตรงนี้แหละครับโอเคครับนี่แหละครับครับวันนี้ก็ได้ลงมาดูสวนผักที่โดนน้ำหลากอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็พาน้ามาดูเป็นเพื่อนด้วยนะครับน้าบอกว่าจะมาเก็บผักที่สวนด้วยนะครับก็สำหรับสวนแห่งนี้ก็คงต้องรอปลายฝนนู้นละครับผมถึงจะกลับมาฟื้นฟูปรับปรุงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นผักสวนผักที่ผมมาทำใหม่มาทำตรงเนินกระท่อมก็อยู่ที่สูงหน่อยนะครับไม่โดนน้ำหลากช่วงนี้ผักก็พอเก็บกินได้แล้วนะครับมาปลูก 6-7 แปลงก็มีทั้งผักบางตุ้งแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ถั่วนะครับวันนี้ก็พาน้ามาเก็บผักเพื่อที่จะเอาไปต้มไปแกงกินด้วยนะครับนี่นะครับก็เด็ดทั้งผักบุ้งผักชีแล้วก็ผักกวางตุ้งนี่ก็ได้พอแกงแล้วนะครับเดี๋ยวผมกับน้าก็จะกลับกันก่อนละครับโอเคกลับแล้วเนาะน้าเนาะไปเอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ได้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับแล้วผมจะลงคลิปบ้านๆแบบนี้มาให้ชมกันบ่อยๆนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ